สวัสดีค่ะงาน DIY วันนี้ครูจะแบ่งปันการทำปลอกสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและโรคติดต่อทางลมหายใจและน้ำลายนะคะอุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ผ้าลูกไม้กรรไกรด้ายและเข็มเย็บผ้าเข็มหมุดที่หนีบผ้าดินสอดำไม้บรรทัดและเตารีดนะคะลงมือกันเลยค่ะ
ในกรณีที่หน้ากากอนามัยขาดแคลนหรือมีจำนวนน้อยและมีราคาแพงนะคะเราก็สามารถถอดผ้านี้ไปซักให้สะอาดแล้วก็รีดให้สวยงามแล้วก็นำมาใช้ได้อีกนะคะหน้ากากอนามัยสำเร็จรูปเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งทุกวันนะคะแล้วก็มาใช้ได้อีกส่วนตรงนี้ก็จะคลี่ออกมาเพื่อรับกับจมูกของเรานะคะที่ส่วนที่เราพับเข้าไปการทำปลอกผ้าเพื่อห่อหุ้มหน้ากากอนามัยสำเร็จรูปที่ครูนำมาแบ่งปันวันนี้ก็คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามสาระดีๆที่ครูจะนำมาแบ่งปันอีกนะคะขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ